ชายร่างอ้วนเตี้ยหัวเถิกผิวขาวในตาเล็กหยีที่กำลังนั่งอยู่บนรถจี๊ปสี J5 Safari โดยมีโทนชายชะกันร่างสูงผอมเป็นคนขับพวกเขาเข้าไปในปางไม้เก่ามีชื่อว่าปางกฤษณายังมีชายสูงอายุอีกคนที่นั่งหัวฟัดหัวเหวี่ยงตามแรงกระแทกของรถเดินป่าชนิดนี้ซึ่งเขาก็คือพรานทองพรานผู้เจนไพรแห่งบ้านหนองบอนพรานทองเพิ่งมานั่งรวมกับคณะกับชายร่างอ้วนรู้ว่าคุณบุญลือซึ่งเป็นเจ้าของบริษัททำไม้ที่เข้าไปรับแกถึงบ้านให้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับปางไม้กฤษณาแห่งนี้เรื่องของเรื่องก็คือเสือใช่แล้วปางกฤษณาตกอยู่ในความหวาดผวาจากคำบอกของดำหัวหน้าคนงานที่เดินเท้าออกจากปางออกไปแจ้งข่าวร้ายว่ามีเสือใหญ่เข้ามาอาละวาดและก็ได้ลากเอาคนงานชายเข้าป่าไปแล้วเมื่อวันก่อนตามเอาคุณบุญลือถึงกับนั่งไม่ติดด้วยความวิตกกังวลกลัวทุกๆอย่างมันจะสายเกินไปเพราะว่าแกเองมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้มาก่อนแล้วตามประสาของคนที่หากินอยู่กับป่าและพอตกบ่ายแก่ๆจี๊ปเก่ากำกร้าคันนั้นก็พาทุกคนมาถึงจุดหมายปลายทางซึ่งก็คือปางไม้กฤษณาจนได้อย่างทุลักทุเลและสิ่งที่มาต้อนรับพวกเขาก็คือยุงป่าอันกระหายเลือดพวกมันไต่ตอมหัวหูแล้วก็ลงมือดูดเลือดทันทีอย่างไม่สนว่าใครเป็นใครและก็ยังมีเจ้าแดงหมาแก่ประจำแคมป์ที่อยู่ที่ปางไม้นี้มานานจนเมื่อเจ้าของเดิมที่เป็นคนงานได้ย้ายกลับบ้านมันก็ยังอยู่ไม่ไปไหนก็เลยกลายเป็นหมาเฝ้าปางเฝ้าแคมป์ไปโดยปริยายเมื่อก่อนรุ่งมันก็ยังมาวนเวียนอยู่ไม่ไกลมากครับนายห่างจากปางของเราไปไม่ถึงโลมันร้องคำรามขู่อยู่พวกคนงานน่ะได้ยินกันทุกคนครับตามหัวหน้าคนงานได้บอกกับบุญลือและก็พยักหน้าให้ลุงทองอย่างคุ้นเคยแล้วคนงานที่โดนมันลากไปน่ะได้ออกตามกันหรือยังล่ะพี่คำโทนชายร่างผอมที่เป็นคนขับรถให้กับบุญลือถามเราก็ออกตามในรัศมีรอบๆปางนี่แหละไม่กล้าออกไปไกลก็พวกเรามีกันแต่ปืนแก๊ปกันทั้งนั้นนี่นะแต่มีลูกซองสักกระบอกพอได้อุ่นใจหน่อยยิ่งแต่เป็นไรเฟิลยิ่งดีนึกแล้วก็สงสารไอ้มอมจริงๆกำลังอาบน้ำลำห้วยอยู่น่ะโดนมันลากไปจนได้แล้วไปกันกี่คนล่ะตอนอาบน้ำน่ะลุงทองถามก็ไปกัน3 คนนั่นแหละพี่ทองคนอื่นก็อย่างที่บอกมีแต่ปืนแก๊ปมัวแต่ตกใจกันอยู่น่ะคำหันมาบอกลุงทองเอาละเดี๋ยวไปคุยกันบนเรือนรับรองดีกว่านะบุญลือตัดบทล้างข้าวสวบๆนำไปยังเรือนหลังเล็กที่เขาให้คนงานทำเป็นพิเศษไว้เวลาที่ว่าเขามาตรวจงานบางครั้งก็จะได้พักแรมด้วยมันเป็นบ้านพักที่ใช้สูงขนาดโกนขาทำเป็นบ้านทั้งหลังมันเป็นบ้านไม้สูงเล็กๆแซมสลับด้วยปีกไม้หนาๆที่มีอยู่ดาดดื่นทิ้งเรี่ยราดบุญลือก็ให้เขามาทำเป็นพนักพิงที่ระเบียงแล้วก็ทำเป็นโต๊ะอาหารเท่ๆเดี๋ยวเย็นนี้เราจะออกล่ามันเลยเองไปกับพรานทองแล้วก็โทนนะไปหาศพของคนงานให้เจอถ้าเจอก็หาทำห้างหรือว่าทำซุ้มไว้คอยเฝ้ามันตรงนั้นแหละทำเสร็จแล้วก็ให้กลับมาแล้วค่ำๆนะพวกเราจะออกไปนั่งห้างคอยล่ามันแต่ว่าถ้ามันมืดค่ำซะก่อนก็ไม่ต้องทำอะไรรีบกลับกันมาซะก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะบุญลือสั่งอย่างเป็นห่วงและยังไม่ทันที่พรานทองและคำกับโทนจะได้ออกไปป่าด้านนอกนั้นจู่ๆก็ได้มืดลงอย่างฉับพลันเสียงลมพัดอู้มาไกลๆอย่างรุนแรงประสานด้วยเสียงไม้ไร่หักโผงผางฟ้าแลบแปรปรับและถัดมาไม่กี่อึดใจฝนเม็ดโป่งๆก็เริ่มกระหน่ำลงมายังแทบจะวิ่งหลบไม่ทันฝนไหลช้างพรานทองหันไปบอกบุญลือมันนึกจะตกก็ตก
ท่าทางจะหนักซะด้วยครับคุณบุญลือเย็นนี้นะผมว่าคงจะเหลวแล้วล่ะครับเรื่องที่จะไปทำห้างนะไม่เป็นไรพรานทองเรื่องของธรรมชาติเราห้ามกันไม่ได้หรอกเดี๋ยวกินข้าวเย็นกันก่อนแล้วค่อยมาวางแผนกันไหมเอ้ยบอกคนงานน่ะให้เตรียมเรื่องมื้อเย็นเลยนะอ๋อให้ใครไปเอาเสบียงที่ท้ายรถด้วยผมซื้อมาเพียบรวมทั้ง40ดีกรีด้วยบุญลือบอกคำหัวหน้าคนงานครับคุณบุญลือคำรับคำพลางนั้นไปสั่งเด็กวัยรุ่น2-3 คนที่เป็นคนงานปางไม้แถวนั้นมือข้ามผ่านไปท่ามกลางสายฝนที่ยังคงโหมกระหน่ำเหมือนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงเลยลมยังคงโหมพัดตลอดเวลาเหมือนกับว่ามันโกรธใครมาเป็นแรมปีและในท่ามกลางเสียงลมที่เปล่งเสียงหวีดหวิวนั่นเสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมาให้ทุกคนได้ยินในขณะที่กำลังนั่งล้างคอกันอยู่ด้วยกาแฟร้อนๆเสียงนั่นร้องดังโคกเสียงที่ดังแม้แต่เด็กกุมมือก็รู้ทันทีว่ามันเป็นเสียงของเจ้าป่าเสือนี่ว่าต้องเป็นตัวเดียวกันแน่กับที่ข้ามาฆ่าไปเกิดไปครับคุณบุญลือคำบอกกับบุญลืออย่างตระหนกร้องกับหันไปสบตาพรานทองอย่างปรึกษาหารือผมก็ว่าเสียงเสือนะหรือว่าไงพี่ทองบุญลือได้หันมาถามพรานทองก็ถ้าคำมายืนยันอย่างนั้นน่ะก็ต้องเชื่อเขาล่ะครับอีกอย่างเสือธรรมดาที่ไหนจะมาเป็นผ่านแถบที่มีคนอยู่ยิ่งฝนตกหนักแบบนี้ด้วยจะมีก็แต่เสือผีเสือกินคนเท่านั้นแหละผมว่าเราต้องระวังกันให้มากนะครับคุณบุญลือนานทองว่าฝ่ายคำก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมออกไปสั่งคนงานก่อนว่าอย่าออกจากห้องมาเป็นพานอย่าออกเด็ดขาดมืดแบบนี้ซ้ำฝนก็ยังตกหนักไปเถอะรีบไปโทนเดินไปกับคำด้วยนะจะได้คอยระวังบุญลือสั่งพลางมองไปรอบๆปางอย่างระมัดระวังและจำเรืองหางตาไปยังปืนไรเฟิลของเขาที่วางพิงประตูที่พักอย่างอุ่นใจมีเสียงเสือกำรามระร้องขู่ขวัญดังก้องประสานกับเสียงร้องอย่างตระหนกในท่ามกลางฝนตกหนักเฮ้ยอะไรกันวะนี่โดนมันเล่นงานกันแล้วหรือเปล่าไปดูกันพรานทองบุญลือร้องสั่งพลางตะลันลุกขึ้นอย่างตกใจที่ได้ยินเสียงร้องดังไม่ไกลจากที่พวกเขาอยู่กันเลยบุญลือได้เอื้อมมือไปหยิบปืนขึ้นมากระชับและก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่คำก็วิ่งพรวดพลาดสวนขึ้นมาโดนเสร็จมันแล้วครับนายฮะเอ็งว่าอะไรนะโดนครับโดนมันคาบหายไปแล้วจู่ๆมันก็โผล่มาผมเองน่ะถ้าไม่มีโทนก็คงเสร็จโทนเดินตามหลังผมมันก็เลยเล่นเก่าให้เจ็บหายละทีนี้บุญลืออุทานมองหน้าพรานทองอย่างประวักประวงเอาอย่างนี้ครับคุณบุญลือผมว่าเราคงไม่ต้องไปนั่งห้างละลงอีรอบนี้นะผมว่ามันคงจะวนเวียนอยู่ในปางนี่แหละเผลออะไรเหรอพี่ทองบุญลือถามก็เผลอไอ้เสือผีนั่นน่ะมันก็อาศัยอยู่ในแคมป์ในปางไม้นี่นะสิครับอะไรของพรานน่ะผมเริ่มงงแล้วนั่นเนี่ยบุญลือถามในขณะที่สายฝนยังคงกระหน่ำอย่างต่อเนื่องพรานทองยังไม่ตอบคำถามของบุญลือแต่หันไปถามคำหัวหน้าคนงานคำพวกคนงานที่ทำงานตอนนี้น่ะในช่วงครึ่งเดือนนี้มีคนใหม่ๆมาสมัครบ้างหรือเปล่าวะก็มีอยู่พี่มีอยู่2 คนมาใหม่จากชายแดนเขมรโน้นแหละชื่อตาแสงกับโนนทำไมหรือพี่ทองพรานทองไม่ตอบแต่ถามต่อว่าก็แล้วตาแสงกับโนนของเองนั่นน่ะท่าทางเป็นยังไงวะดูทรงเป็นพวกเล่นอาคมหรือเปล่าเองก็ดูรู้นี่เพราะเองก็มีครูกล้ารู้พรานทองพูดถามก็ดูแล้วพวกชายแดนมันก็เล่นอาคมกันแทบทุกคนแล้วพี่ทองหรือว่าคำชะงักและท่าทางเอะใจเหมือนนึกขึ้นได้ใจแล้วว่าคำข้าสงสัยว่าไอ้เสือนั่นน่ะต้องเป็นสมิงแน่และมันก็ต้องอยู่ในปางไม้นี่แหละฮะ
นี่หมายความว่าไอ้ตาแสงใช่ไหมพี่ทองบุญลือที่ฟังอยู่เงียบๆโพร่งขึ้นมา อย่างคนที่เข้าใจอะไรๆได้ไวใช่ครับคุณบุญลือผมว่าไม่ผิดแน่ทีนี้เราต้องวางแผนกันแล้วล่ะครับว่าจะหาวิธีจับมันได้ยังไงให้มันจนมุมแล้วก็รีบทำให้เสร็จวันสองวันนี้ล่ะแต่คืนนี้เราปล่อยผ่านไปก่อนพรานทองได้บอกกับบุญลืออ้าวแล้วโทนล่ะโทนคงไม่รอดแล้วล่ะครับฝนก็ตกหนักเราทำอะไรไม่ได้ต้องรอพรุ่งนี้เช้าก็เผลอตอนเช้านี่เราจะจับตัวมันเลยมันยังไม่รู้ตัวว่าเรารู้แล้วยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆถ้างั้นเช้านี้เราจะเล่นมันบุญลือตบเข่าฉาดอย่างสมใจรุ่งเช้าฟ้าได้สว่างรำไรแล้วแต่ว่าน้ำค้างยังคงลงหนักเสียงรังป่อแปะหล่นกระทบใบไม้แห้งอยู่ตลอดเวลาบอกน้าลอยอ้อยอิงเรียดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนจนมองแทบไม่เห็นหลังคากระท่อมของพวกคนงานที่ป่านนี้ยังคงนอนหลับกันอยู่พวกเขาคงเหน็ดเหนื่อยกันมากและกว่าจะตื่นก็คงราวๆเกือบ7 โมงเช้าพรานทองบุญลือและก็คำ3 คนกำลังเดินย่องกลับไปยังที่พักของตาแสงไอ้วัย50ที่สักยันต์ทั้งตัวที่บัดนี้กำลังนอนพักอยู่กับอีกคนก็คือโนนเด็กหนุ่มรุ่นน้องที่มาด้วยกันสายตาของทั้ง3ก็คอยแอบมองแนบกับผนังกระท่อมที่ทำด้วยปีกไม้หนาหยาบและมีช่องให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนและตามกลางความสลัวลางด้านในนั้นเมื่อเพียงสายตากันจนแทบจะถลนทุกคนก็เห็นเพียงแต่เจ้าโนนเด็กหนุ่มที่นอนกลนเบาๆอยู่เพียงลำพังเท่านั้นแต่ว่าไม่มีตาแสงชายแก่คนงานหน้าใหม่นั่นเลยมันไม่อยู่ถ้าอย่างนั้นก็ชัดเลยว่าป่านนี้นะมันคงจะเฝ้าซากอยู่แน่ๆพรานทองพูดกับ2 คนเบาๆและพรันนั่นก็กลับมีเสียงพูดเบาๆด้านหลังว่าเฝ้าซากอะไรเหรอฮะ ทุกคนผวาเยือกหันกลับไปทางเบื้องหลังก็เห็นชายร่างลำสันผิวดำเป็นเนียงไม่สวมเสื้อทั้งที่อากาศก็เย็นเยือกและตามตัวของชายผู้นั้นก็สักยันต์เต็มไปหมดจนไม่มีที่ว่างอื่นๆให้สักอีกแล้วใช่แล้วมันคือตาแสงแน่ๆพรานทองคิดอ้าวตาแสงแกไปไหนมาวะคำหัวหน้าคนงานแกล้งถามและแทนคำตอบตาแสงกับคำรามเสียงก้องแต่เสียงนั่นมันไม่ใช่เสียงคนแต่เป็นเสียงดังโฮกเฮ้ยระวังมันเอาเราแน่บุญลือตะโกนแต่ไม่ทันการซะแล้วตาแสงชายชาวเขมรหรือที่แท้จริงก็คือเสือสมิงดีๆนี่เองได้กระโจนพรวดเข้าตะปบเอาคำหัวหน้าคนงานที่มัวยืนตกตะลึงอยู่คำแผ่ร้องสุดเสียงและคงจะเป็นเสียงสุดท้ายในชีวิตของชายผู้เคราะห์ร้ายเพราะแรงตกอันมหาศาลนั่นแต่ทำให้คอของเขาหักทันทียังไม่จบเท่านั้นเจ้าเสือผีได้หันขวับแล้ววิ่งเข้าใส่บุญลือที่กำลังยกปืนประทับรอท่าอยู่ปังเสียงปืนคำรามก็ใส่สมิงร้ายที่กระโจนพรวดสวนควันปืนเข้ามาแต่เสียงร้องของบุญลือที่โดนมันกัดเข้าที่หน้าและกระชากเวียงไปมาอย่างดุร้ายโอ้ลูกปืนระกายผิวมันเลยแต่ดูท่าทางของบุญลือก็ไม่น่าจะรอดแล้วเลือดสดๆพุ่งกระชูดออกจนเปรอะไปทั่วบริเวณและยังกระเด็นมาถึงพรานทองที่ได้วิ่งสวนเข้าไปหาเสือผีอย่างบ้าดีเดือดมีดหมอในมือของแกถูกเนื้อขึ้นแต่ทำท่าจะแทงสวนเข้าไปที่คอของไอ้เสือร้ายที่ยังขบกัดบุญลืออยู่ไม่ยอมปล่อยแต่อนิจจางั้นพรานทองกลับรู้สึกเจ็บแปรบที่กลางหลังพร้อมกับได้ยินเสียงพูดคำรามของไอ้โนนเด็กหนุ่มที่ก่อนหน้านั้นนอนหลับอยู่ในห้องตายซะเถอะไอ้พรานบ้าบังอาจจะแทงลุงของข้าหรืออย่าอยู่เลยตายกันให้หมด
ข้ากับลุงจะได้ยึดข้าวของในปางไม้นี่ให้หมดรวมถึงรถของไอ้บุญเรือด้วยฮ่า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 และนั่นเป็นคำพูดสุดท้ายที่ลุงทองได้ยินก่อนที่ความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลจะดับวูบลงเหมือนตะเกียงที่หมดน้ำมันและวิญญาณของคนทั้งสามก็คือลุงทองหรือว่าพรานทองและคุณบุญลือแล้วก็คำก็ได้ปลิดปลิวออกจากร่างไปอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวและคาดไม่ถึงว่าอาถรรพ์ร้ายของสมิงผีจะร้ายกาจถึงเพียงนี้ และต่อมาปางไม้แห่งนั้นก็ได้กลายเป็นปางไม้ร้างที่ไม่มีใครอยากจะเฉียดกายเข้าไปใกล้เพราะว่ากันว่ามีคนเห็นเสือตัวใหญ่ได้เดินวนเวียนอยู่ในปางและรอบๆปางอยู่ตลอดเวลากับเด็กหนุ่มที่ดูเหมือนคนสติไม่ดีที่อาศัยอยู่ในปางไม้นั้นหรือว่าปางไม้ผีที่พวกคนผ่านทางได้มองเห็นแต่เรียกกันนั่นอนิจจาอนิจจังไม่มีใครที่จะหนีพ้นจากความตายไปได้ มันเป็นเพราะอะไรกันหนอหรือเป็นเพราะว่ากรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจบ บริบูรณ์